ผมจะพาคุณผู้ฟังมาใช้กลยุทธ์การบริหารเวลาแบบจริงๆครับเราจะไม่พูดเรื่องปรัชญาเลยครับคุณผู้ฟังสามารถสำเร็จ2เท่าได้ด้วยความพยายามแค่ครึ่งเดียวครับความจริงคือชีวิตไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับบางครั้งยิ่งทำมากประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลจะยิ่งลดลงทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์เราไม่ได้พูดในเชิงปรัชญาว่าการบริหารเวลาสำคัญอย่างไรแต่ผมเอา how to มาให้คุณผู้ฟังเลยลองเอาวิธีไปใช้ครับแม้แต่วิธีใดวิธีหนึ่งก็จะมีผลอย่างยิ่งในการใช้เวลาของทุกท่านในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาใช้กลยุทธ์การบริหารเวลาแบบจริงๆครับเราจะไม่พูดเรื่องปรัชญาเลยครับนี่จะเป็นขั้นตอนแบบ how to จากหนังสือ Time Wise ครับเราจะเริ่มกันแบบนี้ครับเฟสแรกคือการจัดลำดับความสำคัญคุณผู้ฟังสามารถสำเร็จ2เท่าได้ด้วยความพยายามแค่ครึ่งเดียวครับก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจแนวความคิดที่ว่ายิ่งทำมากยิ่งได้มากความจริงคือชีวิตไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับบางครั้งยิ่งทำมากประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลจะยิ่งลดลงในการทำงานนะครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆครับมันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถสร้างผลผลิตในผลงานได้เยอะมากเลยแต่เมื่อผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปต่อให้เราจะลงแรงเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเราจะรู้สึกได้เลยว่าผลผลิตที่ได้มันน้อยลงสิ่งนี้คืออะไรครับ productivity นั่นเองดังนั้นจุดประสงค์เลยก็คือทำให้คุณผู้ฟังเป็นคนที่มี productivity ที่เพิ่มขึ้นเฟสแรกคือการจัดลำดับความสำคัญครับแนวความคิดการบริหารเวลาแบบคนเก่งระดับโลกครับทุกคนมี priority ของตัวเองผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆครับคุณจะเห็นว่าคนเก่งผู้บริหารผู้นำที่เก่งๆจะดูยุ่งหรือจองตัวยากขอเวลาจากเขายากจังเลยพวกเขายุ่งขนาดนั้นเลยเหรอผมมีความจริงอยากจะบอกครับลึกๆแล้วพวกเขาไม่ได้ยุ่งครับเขาไม่ได้ทำงานแบบยุ่งเหยิงไปทั้งวันไม่ใช่ครับแต่เขาจัดเวลาตามแผนของเขาไว้แล้วซึ่งบางครั้งการพักก็คือหนึ่งในแผนของพวกเขาเขาเลยไม่เอาเวลาไปใช้โดยที่ไม่ได้วางแผนก่อนโดยไม่จำเป็นนั่นเองเห็นไหมครับคำว่ายุ่งในแบบฉบับของคนเก่งกับคนทั่วไปมันแตกต่างกันมากเลยเพียงเพราะการจัดลำดับความสำคัญก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญอยากจะมอบให้กับคุณและผมเชื่อว่ามันมีผลต่อการพัฒนาตัวเองครับหนึ่งในแบรนด์อาหารเสริมที่อยู่คู่พวกเรามาตลอดก็คือ Quality ครับตอนนี้มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจมาก Omega 3 Norway Ultra Plus Extra Sensin ครับซึ่งโปรดักต์นี้เป็นตัวที่อัปเกรดจาก Omega 3 Norway Daily จากตัวเดิมมีปริมาณ Omega 3 ที่มากขึ้นและประสานเข้ากับ Asta Xanthin ครับสารสกัดจากสาหร่ายแดงที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและสูงกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าครับซึ่งจากการค้นคว้าวิจัยครับได้พบว่า Asta Xanthin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถผ่านเข้าสู่ blood brain barrier ได้หรือเป็นตัวกั้นระหว่างเลือดและสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งความสามารถนี้ครับทำให้สามารถเข้าถึงและปกป้องเซลล์สมองอีกทั้งยังต้านความเสียหายจากการออกซิเดชันของเซลล์สมองด้วยครับและนี่คือก้าวหมายแห่งการดูแลสมองจาก Clarity ครับเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างสมดุลสำหรับคนที่พัฒนาตัวเองอย่างทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarychannel ครับหรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยเพราะนี่คือส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านและเรามาเรียนรู้กันต่อครับดังนั้นกลยุทธ์แรกครับว่าด้วยทางลัดที่จะทำให้คุณไม่หมดไฟผู้เขียนท่านนี้ครับคุณอแมนธาเอมเบอร์เขาได้บอกว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนหมดไฟได้เร็วที่สุดคือสิ่งนี้ครับคือการตอบว่าใช่ในสิ่งที่คุณควรตอบว่าไม่ยังจำโมเมนต์ที่คุณผู้ฟังจะต้องทำงานที่คุณก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำแต่คุณรับปากไปแล้วหรือไม่ครับคุณยังจำช่วงเวลาที่คุณต้องไปตามนัดหมายและคุณก็เพิ่งมานึกได้ว่าคุณไม่น่ารับปากนัดหมายนี้เลยยังจำโมเมนต์เหล่านี้ได้ไหมครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้คนหมดไฟมากที่สุดคือการตอบว่าใช่ในเรื่องที่ควรปฏิเสธดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการไตร่ตรองค่านิยมหรือคุณค่าของคุณ
คนกลุ่มไหนที่คุณจะให้เวลาด้วยสำหรับข้อนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดเร็วๆหน่อยครับกลุ่มความสัมพันธ์ในชีวิต4อันดับแรกใครคือคนที่คุณจะให้เวลาด้วยมากที่สุดอันดับแรกคือใครครับอาจจะเป็นเพื่อนของคุณเพื่อนร่วมงานครอบครัวของคุณหรือตัวคุณเองก็ได้ครับและขอให้ลองเรียงลำดับ1 2 3 4ดูและถ้าคุณเรียงลำดับออกมาลองดูครับแล้วทุกวันนี้คุณใช้เวลากับสิ่งที่ตรงกับคุณค่าของคุณแล้วหรือยังนี่คือการไต่ตองการใช้เวลาครับกับแบบที่2คือทุกๆครั้งเวลาที่คุณได้รับคำร้องขอลองคุยกับตัวเองหน่อยครับคำร้องขอแบบไหนบ้างล่ะที่คุณจะรู้สึกดีที่ได้ทำหากคำร้องขอใดก็ตามที่ถ้าคุณต้องทำแล้วคุณจะรู้สึกแย่การปฏิเสธอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีครับอันนี้คือกลยุทธ์ที่1นะครับอย่างที่บอกครับมันจะเป็นแบบฉบับกลยุทธ์คุณผู้ฟังเอาไปใช้ได้เลยบางข้อผมเอาไปใช้จริงนะครับกลยุทธ์ที่2การตัดสินใจทุกท่านคิดว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องยากไหมครับงั้นผมถามอีกแบบหนึ่งดีกว่าคุณคิดว่าการตัดสินใจที่มีระยะเวลานานมันเหนื่อยไหมครับยังจำโมเมนต์ที่เราไปไถแอปอีคอมเมิร์ซแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อตัวไหนดีเพราะมันเหมือนกันไปหมดตัวเลือกก็เยอะไปหมดยังไม่ทันเลือกเลยรู้สึกเหนื่อยซะแล้วการตัดสินใจเป็นอะไรที่ใช้พลังงานชีวิตมากครับดังนั้นต่อไปนี้คือเฟรมเวิร์กที่คุณสามารถเอาไว้ใช้เวลาต้องตัดสินใจเฟรมเวิร์กตัวนี้มีชื่อว่า 4F ครับ F ตัวแรกคือ frame the question ตั้งคำถามก่อนครับว่าคุณอยากตัดสินใจเรื่องอะไรและอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนและในตอนนี้มีตัวเลือกแบบไหนบ้าง frame the question ครับอีกรอบนะครับคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนและมีตัวเลือกอะไรบ้าง F ตัวที่2คือ fact finding หาข้อมูลนั่นเองยิ่งมีข้อมูลเยอะการตัดสินใจมันก็จะยิ่งแม่นยำแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อข้อมูลมันเยอะเกินไปคุณจะเจอสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าอัมพาตจากการตัดสินใจเพราะข้อมูลมันเยอะเกินดังนั้นมีข้อมูลเพียงจำนวนหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับเพราะถ้าเยอะไปกว่านั้นมันจะเป็นผลเสีย F ตัวที่3ครับ Final Decision แทบจะมีน้อยมากครับที่การตัดสินใจในชีวิตของเราจะมีผลลัพธ์ที่ดีถึง 100% บางครั้งเราจะตัดสินใจพลาดหรือได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงกับการตัดสินใจแต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณจะต้องมี F ตัวที่3ครับกล้าตัดสินใจส่วน F ตัวสุดท้ายครับ Follow up ติดตามผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นด้วยหลายครั้งเราตัดสินใจแล้วเราลืมติดตามนั่นเองการมีตัว follow up จะเป็นตัวบ่งชี้เป็นข้อมูลที่ดีครับว่าเราควรตัดสินใจแบบไหนในอนาคตนี่คือกลยุทธ์ที่2ครับกลยุทธ์ที่3 The Ice Mountain of Agreement ข้อนี้ผมชอบและผมเอาไปใช้จริงนะครับถามอีกรอบนะครับคุณผู้ฟังรู้สึกแย่ไหมครับในตอนที่คุณตอบตกลงในสิ่งที่คุณมารู้สึกทีหลังว่าคุณไม่ควรตกลงเลยบางครั้งอาจจะมีคนเอาโปรเจกต์บางอย่างมาให้คุณทำแล้วคนก็รู้สึกว่ามันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลยมันจะต้องเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นซึ่งมันอาจจะจริงครับแต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโปรเจกต์นั้นเสร็จแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะตอบตกลงลองคิดภาพภูเขาน้ำแข็งครับทุกท่านเหมือนรูปที่โชว์ให้ดูนะครับรูปภูเขาน้ำแข็งข้างบนก็คือยอดภูเขาน้ำแข็งส่วนใต้มหาสมุทรคือฐานภูเขาน้ำแข็งซึ่งมันใหญ่มากในการที่คุณจะทำงานหนึ่งให้สำเร็จโดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณอาจจะมองไว้แค่ความน่าตื่นเต้นหรือโอกาสที่จะได้รับแต่ลืมมองไปว่ากว่าโปรเจกต์หนึ่งมันจะสำเร็จมันต้องมีการลงทุนลงแรงลงเวลาซึ่งการลงทุนเหล่านั้นบางขั้นตอนมันไม่สนุกเลยนั่นแหละครับคือใต้ภูเขาน้ำแข็งก่อนที่คุณจะตอบตกลงลองดูภูเขาน้ำแข็งให้ครบทั้งก้อนครับอย่ามองแค่ยอดบนสุดนั่นเองนี่คือ The Ice Mountain of Agreement ครับอันนี้เรียบง่ายแล้วผมเชื่อว่ามันทรงพลังมากถ้าคุณเอาไปใช้จริงต่อไปกลยุทธ์ที่4คุณจะไม่เสียใจในภายหลังกับการตัดสินใจอีกเลยครับเรามักจะพลาด
เวลาที่มีคนมาขอให้เราทำในงานที่อีกนานเลยกว่าจะถึงเวลาสมมุติครับมีคนมาให้ผมไปเป็นวิทยากรอีก4 เดือนเลยส่วนใหญ่คือผมจะรู้สึกว่ามันก็น่ารับดีเพราะอีกตั้งนานและช่วงเวลา4 เดือนผมก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่รู้สึกแค่ว่ารับมาก่อนน่าจะมีเวลาเหลือแต่ความจริงก็คือผมจะไปรู้สึกแย่ตอนช่วงเวลาใกล้ถึงเวลานัดหมายอาจจะเพราะช่วงนั้นผมมีงานเยอะอาจจะเพราะช่วงนั้นผมมีงานที่สำคัญกว่าแต่เผอิญผมมีนัดหมายที่ผมรับปากไว้แล้วนี่คือสิ่งที่คนมักจะพลาดนะครับคุณผู้ฟังดังนั้นระวังเวลาที่มีคนมาขอให้คุณทำงานอะไรบางอย่างที่อีกนานเลยกว่าจะได้ทำลองเปลี่ยนมุมมองดูครับหากงานนี้งานเดิมเลยแต่เลื่อนเวลามาเป็นสัปดาห์หน้าคุณจะยังอยากทำงานนั้นอยู่หรือไม่ถ้าคำตอบคืออยากก็รับครับแต่ถ้าคำตอบคือคุณไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่การปฏิเสธอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ลองวิเคราะห์ดูน่าจะดีครับกลยุทธ์ที่5ครับผมมีแผนอย่างหนึ่งที่ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปใช้คุณจะเกลียดวันจันทร์น้อยลงครับคือการวางแผน20 นาทีก่อนเลิกงานในวันศุกร์อันนี้ผมใช้จริงนะครับก่อนเลิกงานวันศุกร์ความจริงก็คือคุณจะไม่มีทางเห็นใครตั้งใจทำงานตอนเย็นวันศุกร์ครับหรือบ่ายวันศุกร์เพราะใกล้จะช่วงวันหยุดแล้วการเอาเวลา20 นาทีก่อนเลิกงานในวันศุกร์วางแผนในสัปดาห์หน้าคือหนึ่งในกลยุทธ์ที่ดีมากๆครับที่จะทำให้คุณไม่เกลียดวันจันทร์หรืออย่างน้อยคุณก็เกลียดวันจันทร์น้อยลงคุณอาจจะลิสต์ตาม to do list ก็ได้ครับว่าเสาร์อาทิตย์คุณจะใช้เวลากับวันหยุดไปกับเรื่องอะไรวันจันทร์ถึงวันศุกร์หน้ามีโปรเจกต์ไหนที่มันสำคัญบ้างแล้วก็ค่อยๆแบ่งซอยลงไปในแต่ละวันในสัปดาห์หน้าทำแบบนี้แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นมหาศาลครับต่อไปครับกลยุทธ์ที่6พิธีกรรมที่จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมในชีวิตมากขึ้นอันนี้ผมใช้จริงครับสำหรับกลยุทธ์ข้อนี้ครับมันจะมี3 คำถามที่อยากให้คุณผู้ฟังลองเอามาคุยกับตัวเองในช่วงเย็นอาจจะก่อนมื้อเย็นหรือหลังมื้อเย็นก็ได้นะครับแล้วคุณจะเห็นภาพรวมในชีวิตมากขึ้นคำถามที่1วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างจะตอบผมก็ได้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคำถามที่2ครับคนคนอื่นมองเราอย่างไรคนคนอื่นมองคุณเป็นยังไงบ้างในวันนี้ครับคุณอาจจะ imagine หรือมโนไปก่อนเลยก็ได้ครับเอาความรู้สึกของคุณเป็นหลักและคำถามที่3มีอะไรที่คุณตอบสนองได้ดีหรือไม่ดีบ้าง3 คำถามนี้ลองเอาไปเขียนในช่วงเวลาที่คุณได้ reflect ตัวเองใน Life Mastery Planner ของ The Library Learn นะครับเราจะมีช่องที่ทำให้เขียนไว้ซึ่งเป็นการ reflect ตัวเองโดยเฉพาะการเอาคำถามนี้ไปเขียนเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ดีครับที่จะทำให้รู้ว่าวันนี้ของคุณเป็นอย่างไรอันนี้คือกลยุทธ์ที่1ครับการจัดลำดับสิ่งสำคัญในชีวิตต่อไปเรามาดูกลยุทธ์ที่2จากหนังสือเล่มนี้ครับ Control your entire day ควบคุมวันทั้งวันของคุณถ้าผมมีกลยุทธ์หนึ่งที่คุณผู้ฟังจะสามารถควบคุมวันของตัวเองได้ทั้งวันคุณจะไม่เจอความยุ่งเหยิงคุณจะรู้สึกว่าเป็นนายของเวลาคุณอยากได้กลยุทธ์นั้นไหมครับและกลยุทธ์นั้นมาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับข้อที่1 to do list ครับผมจะพูดถึงเรื่องนี้จนกว่าคุณผู้ฟังจะมี to do list เป็นของตัวเองซึ่งทาง The Library เลยเราก็มีขายนะครับขอเวลา30 วิครับเราจะพูดถึงสิ่งนี้กัน to do list ครับแนวทางการเขียนที่ดีคือการเขียนเป็นรายสัปดาห์แล้วก็รวมทักษะออกเป็นกองแล้วก็กระจายออกลงไปในแต่ละวันซึ่งการเขียนเป็นภาพรวมแบบนี้จะทำให้คุณจัดการชีวิตได้ดีขึ้นมหาศาลและ to do list นั้นอยู่ที่ลิงก์ description ข้างล่างครับหรือคุณผู้ฟังจะซื้อจากที่อื่นก็ได้นะครับแต่พวกเราออกแบบมาเพื่อท่านเลยนะครับผมว่าผมเกิน30 วิแล้วเอาเป็นว่าเรื่องของการมี to do list มันคือการที่คุณจะมีเครื่องมือในการควบคุมคุณภาพของวันตัวเองซื้อเถอะครับซื้อให้ตัวเองครับมันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้กับชีวิตตัวเองทีนี้ข้อที่
TS Method ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนช่วงเวลาก่อนหน้าในช่วงที่คุณทำงานมีไหมครับที่คุณตั้งใจจะ deep work กับงานสำคัญแต่คุณก็เผลอไปเช็คอีเมลไปจับโทรศัพท์ deep work แป๊บเดียวโดนขัดจังหวะอีกแล้ว deep work แป๊บเดียวไปทำงานอื่นอีกแล้วกลยุทธ์นี้จะทำให้คุณจัดการกับปัญหานั้นได้ครับข้อนี้ก็คือว่าด้วยการบันทึกการเปลี่ยนงานผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามผมนะครับก่อนที่คุณจะทำงานอะไรก็ตามส่งข้อความลงช่องแชทของตัวคุณเองเช่นกำลังจะอัดพอดแคสต์พอผมอัดพอดแคสต์เสร็จแล้วจะไปทำงานอื่นผมจะไปเขียนหนังสือผมก็ส่งข้อความเข้าช่องแชทตัวเองว่ากำลังจะไปเขียนหนังสือแต่เผอิญถ้าผมกำลังเขียนหนังสืออยู่แล้วไปเผลอไปเช็คอีเมลผมก็จะต้องส่งข้อความเข้าช่องแชทตัวเองว่ากำลังจะเช็คอีเมลเช็คอีเมลเสร็จผมจะไปตอบไลน์ผมก็จะต้องส่งข้อความหาตัวเองว่ากำลังจะไปตอบไลน์พอถึงเวลาพักผมจะไปกินข้าวก็ส่งข้อความหาตัวเองว่าพักมันอาจจะดูยุ่งยากมันอาจจะดูไม่ง่ายในการทำแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับข้อความที่คุณส่งไปหาช่องแชทตัวเองมันจะเป็นตัวการันตีเลยว่าคุณใช้เวลายังไงถ้าคุณสลับงานเยอะไปหมดเลยนั่นคือโอกาสที่ดีครับที่เราจะมาทบทวนว่าเรากำลังทำกับงานที่สำคัญอยู่จริงๆหรือเปล่าในทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารเป็น CEO เป็น Chief ถ้าคุณทำงานที่ไม่สำคัญหรือทำงานที่มันเร่งด่วนอย่างเดียวแล้วไม่ได้มีผลกับกลยุทธ์ภาพรวมคุณกำลังทำงานที่เรียกว่าทำงานไม่คุ้มเงินเดือนครับกลยุทธ์นี้จะจัดการปัญหานั้นต่อไปครับวิธีที่3ทำงานชั่วโมงละ 100,000 บาทให้มากขึ้นและทำงานชั่วโมงละ10 บาทให้น้อยลงเหมือนสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับงานแต่ละงานครับมันจะมีมูลค่าไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้ประกอบการนะครับบางครั้งคุณอาจจะต้องไปดำเนินงานเอกสารซึ่งมันแทบจะไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรให้กับธุรกิจสักเท่าไหร่แต่มันสำคัญใช่ไหมครับแต่มูลค่ามันอาจจะเป็นคุณตีให้เป็นชั่วโมงงานละ10 บาทในขณะที่งานหลักของคุณการทำการตลาดการคิดค้นผลิตภัณฑ์หรือการไปพบปะลูกค้าอันนี้คืองานชั่วโมงละ100,000สิ่งสำคัญสำหรับคนสำเร็จทุกคนก็คือเขาจะใช้เวลาไปกับงานที่เป็นชั่วโมงละ100,000หรือชั่วโมงที่มันมีราคาสูงให้มากที่สุดและใช้ไปกับงานที่มีชั่วโมง10 บาทให้น้อยที่สุดถูกต้องครับบางครั้งบางงานทำนานๆก็ใช้ว่าราคามันจะแพงขึ้นบางงานทำแป๊บเดียวแต่มันมีมูลค่าสูงคุณจะต้องหางานนั้นให้เจอครับเพื่อที่คุณจะได้ทำงานคุ้มเงินเดือนตัวเองนั่นเองเอาล่ะครับวิธีที่4ยังจำได้ไหมครับในตอนแรกว่าสิ่งสำคัญในการบริหารเวลาคือการทำให้คุณมี productivity ที่มากขึ้นหนึ่งในวิธีนั้นคือการพักครับพักการพักเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูครับในสัปดาห์ไหนที่คุณไม่ได้พักในวันเสาร์อาทิตย์เลยแล้วต้องไปทำงานวันจันทร์คุณจะรู้สึกว่าหมดแรงหมดไฟคุณรู้สึกเหนื่อยหรือเฉื่อยมากๆจริงๆเรื่องนี้ผมเป็นครับอย่างช่วงบางสัปดาห์ครับที่เสาร์อาทิตย์ผมต้องไปเรียนหรือไปทำเขาเรียกว่าภารกิจพิเศษผมจะรู้สึกเลยว่าสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์ถัดไปมันจะเป็นอะไรที่ยากมากมันจะเหนื่อยมันจะเฉื่อยการพักเป็นเรื่องสำคัญมากครับการพักระหว่างวันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ขออย่างเดียวครับส่วนใหญ่คำว่าพักสำหรับคนในศตวรรษที่21คือการเล่นโทรศัพท์เล่นโซเชียลมีเดียซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีอินพุตเข้ามาสมองของเราก็ไม่ได้พักเหมือนเดิมการพักจริงๆจึงจำเป็นสำหรับคุณมากเพื่อที่คุณจะได้มี productivity ที่มากขึ้นนั่นเองอย่าลืมจัดเวลาพักให้ตัวเองนะครับต่อไปเคล็ดลับที่5เคล็ดลับ Hemingway ข้อนี้บางท่านอาจจะทำอยู่แล้วและท่านก็ไม่รู้ตัวได้ว่าท่านกำลังทำอยู่เคล็ดลับ Hemingway ครับก็คือการทำงานแบบเสร็จแต่ไม่ถึง 100% ยกตัวอย่างเช่นผมตั้งใจจะเขียนหนังสือ1 บทถ้าผมเขียนแค่ 80% แล้วก็ปิดคอมและพรุ่งนี้ค่อยมาเขียนต่อผมจะรู้สึกว่าวันที่2
ที่ผมจะมาเขียนต่อมันเริ่มต้นทำได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าผมเขียนครบ1บทแบบ 100% เลยวันต่อไปผมจะไม่อยากมาเขียนหนังสือต่อสักเท่าไหร่เพราะจิตวิทยาทางชีวพันธุกรรมของมนุษย์แล้วกันครับสมองของเราจะไม่ชอบหากงานอะไรที่เราทำอยู่แล้วมันไม่เสร็จแบบ 100% สมองจะหงุดหงิดซึ่งคุณสามารถใช้ความหงุดหงิดนี้เป็นตัวช่วยในการเริ่มต้นทำกิจวัตรในวันรุ่งขึ้นได้ครับหรือในวันต่อไปและนี่ก็คือเคล็ดลับเฮมิงเวย์ครับต่อไปเรามาพูดถึงเฟสที่3 boost your productivity คุณจะทำงานได้เร็วขึ้นเก่งขึ้นในขณะที่คุณใช้เวลาน้อยลงด้วยกลยุทธ์ทั้ง4ข้อนี้ครับข้อที่1พยายามปฏิเสธการนัดคุยแบบเจอตัวให้มากที่สุดครับมันอาจจะฟังดูยากใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าหลายท่านเจอประสบการณ์นี้มีคนอยากนัดคุยกับคุณตัวต่อตัวใช่ครับนัดหมายมันอาจจะ1 ชั่วโมงแต่คุณอาจจะต้องเดินทางยิ่งถ้าคุณอยู่ในเมืองหลวงที่สมมติชื่อว่ากรุงเทพแล้วกันครับคุณอาจจะใช้เวลาเดินทางพอๆกับเวลาที่คุยนัดหมายกันเลยแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวคุณจะต้องเดินทางคุณจะต้องหาด้วยว่าคุณจะไปเจอสถานที่นั้นอย่างไรบางทีหาที่จอดรถก็นานนะครับบางทีคุณก็จะต้องขับซอกแซกเพื่อที่จะไปหาจุดนั้นให้เจอใช่ครับนี่คือประสบการณ์ของผมเองการนัดคุยแบบเจอตัวลองเอาโมเดลภูเขาน้ำแข็งที่เราพูดกันในตอนแรกมาดูก็ได้ครับมันไม่ได้มีแค่การคุยครับคุณจะต้องใช้เวลานอกเหนือจากนั้นอีกเยอะเลยซึ่งบางทีมันอาจจะนานกว่านั้นหมายด้วยซ้ำการนัดคุยแบบออนไลน์เป็นทางเลือกที่ดีในการเซฟเวลาครับและถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องไปเจอตัวก็ได้ครับถ้าไม่ใช่งานที่สำคัญจริงๆนะครับต่อไปครับวิธีที่2อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานลดปริมาณการประชุมให้มากที่สุดแนวทางของบริษัท Amazon นะครับรวมไปถึงบริษัทหลายๆแห่งในตะวันตกที่เขาใช้กันทุกๆการประชุมคนในห้องประชุมจะต้องเพียงพอสำหรับพิซซ่า1 ถาดไม่เกินประมาณ 5-8 คนนั่นเองเพราะยิ่งคนเยอะการตัดสินใจจะยิ่งยากแถมการตัดสินใจยังจะต้องถัวเฉลี่ยไปกับความเกรงใจสำหรับคนในห้องประชุมอีกการมีคนที่พอสำหรับพิซซ่า1 ถาดคือกลยุทธ์ที่ดีครับและถ้าจะให้ดีถ้าเป็นการอัปเดตไม่ได้มีการประชุมการตัดสินใจที่สำคัญพิมพ์ลงอีเมลหรือลงช่องแชทกลุ่มใหญ่ก็ได้ครับเพราะการประชุมเหมือนการเดินทางไปเจอตัวเลยครับมันไม่ได้มีแค่การประชุมคุณจะต้องเตรียมประชุมคุณจะต้องเอางานที่สำคัญไปทำหลังประชุมเพราะถ้าเอางานสำคัญมาทำก่อนประชุมคุณจะรู้สึกทำได้ไม่เต็มที่เพราะอีกหน่อยคุณจะต้องไปประชุมแล้วนั่นเองวิธีที่3ครับถ้าคุณผู้ฟังเอาวิธีนี้ไปใช้ในการประชุมนะครับคุณจะเป็นคนที่เป็นมืออาชีพคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและโอกาสที่คุณจะก้าวหน้าเยอะขึ้นครับกลยุทธ์นั้นก็คือการเตรียมประชุมก่อนประชุมครับยกตัวอย่างครับสมมติคุณผู้ฟังมีการประชุมหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วคุณเอาไปพูดในที่ประชุมโดยที่ไม่ได้นัดแนะกับใครก่อนเลยโอกาสที่คุณจะได้รับความไม่พอใจโดยเฉพาะจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่ามันจะเป็นผลเสียใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังสามารถเอาเรื่องที่คุณจะไปประชุมในห้องประชุมไปคุยกับคนที่มีอำนาจหรือคนที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจในเรื่องนั้นๆเพื่อที่จะหาแนวทางตั้งแต่แรกก่อนที่จะไปประชุม 1. การประชุมจะใช้เวลาน้อยลงและ 2. คุณจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นและ 3. ครับคุณจะได้รับความเชื่อใจจากคนที่มีอิทธิพลกลยุทธ์นี้แพงมากนะครับลองนำไปใช้ได้ครับต่อไปครับกลยุทธ์ที่4หยุดเสียเวลาไปกับงานซ้ำๆงานไหนที่คุณรู้สึกว่ามันซ้ำจำเจมากเลยแล้วมันไม่ใช่งานที่มีมูลค่าหลักแสนมันมีมูลค่าแค่หลัก10การจ้างให้คนมาทำคือสิ่งที่คนเก่งระดับโลกทำกันครับซึ่งผมเองก็ขออนุญาตแนะนำให้คุณผู้ฟังลองทำด้วยมันดีจริงๆครับงานไหนที่มันซ้ำซากจำเจมากเลยจ้างครับอย่างเช่นผมว่างานหลักๆคือเรื่องงานบ้านถ้าคุณเป็นคนที่มีงานสำคัญ
อยู่แล้วเป็นผู้บริหารการจ้างคนมาทำงานบ้านให้หรือมาทำอาหารให้จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมากให้คุณประหยัดเวลาครับเอาล่ะครับเฟสสุดท้ายเราจะพูดถึงการ deep work กันผลงานของคุณจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนคุณจะพึงพอใจกับงานของตัวเองมากน้อยเพียงไรขึ้นอยู่กับปริมาณการ deep work ของคุณครับ deep work ก็คือการทำงานแบบดำดิ่งอยู่ในช่วง flow ไม่ได้ถูกขัดจังหวะแล้วสมาธิจดจ่อกับงานนั้นแบบ 100% นี่คือการ deep work ใน1 วันคุณจะต้องหาคำตอบนี้ให้เจอครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณมีประสิทธิภาพในการ deep work ขนาดไหนใน1 วันครับคุณจับโทรศัพท์และจ้องโทรศัพท์กี่ชั่วโมงครับถ้าคำตอบนั้นเกิน2 ชั่วโมงแสดงว่าคุณอาจจะมีปัญหาในการ deep work อยู่ไม่มากก็น้อยครับเพราะคนคนหนึ่งหากใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์นานเกิน2 ชั่วโมงมีโอกาสสูงครับที่เขาจะถูกขัดจังหวะได้ง่ายไม่เชื่อลองเปิดโทรศัพท์ดูก็ได้ครับมี notification มีข้อความมีอีเมลมีแชทจากหัวหน้าที่คุณก็หงุดหงิดว่าสั่งงานอยู่นั่นแหละพุ่งเข้ามาตลอดเวลาโทรศัพท์ครับมันอาจจะเป็นปัญหามากกว่าที่เราคิดหนึ่งในกลยุทธ์แรกเลยก็คือหยิบโทรศัพท์ออกจากโต๊ะทุกครั้งเวลาที่คุณจะดีเวิร์คครับวิธีที่2ลัดหนังยางที่โทรศัพท์ถ้าคุณอยากจะลดเวลาการใช้โทรศัพท์ของตัวเองคิดภาพตามง่ายๆครับหนังยาง2 เส้นแล้วก็เอามารัดโทรศัพท์เป็นรูปบวกทีนี้คุณจะรู้สึกว่าการใช้โทรศัพท์หรือการถ่ายโทรศัพท์มันยากขึ้นเพราะมันมีหนังยางขวางคุณอยู่และคุณจะไม่อยากใช้สักเท่าไหร่ลองเอาไปใช้ดูครับวิธีที่3ทำให้โทรศัพท์ของคุณน่าเบื่อสุดๆคุณผู้ฟังลองคิดหน่อยครับว่าถ้าเราจะทำให้โทรศัพท์ของเราน่าเบื่อเราต้องทำอะไรครับลบแอปพลิเคชันเปิดโหมดประหยัดพลังงานแบบสุดๆให้เป็นโทรศัพท์รุ่นโบราณไปเลยนี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่ดีครับแล้วผมเองก็ทำบ่อยนะครับหรือการเปิดโหมดเครื่องบินก็คือการทำให้โทรศัพท์ของคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันโคตรน่าเบื่อเลยถูกต้องไหมครับวิธีนี้เวิร์คครับต่อไปวิธีที่4 Pomodoro เทคนิคเวลาที่คุณผู้ฟังจะ deep work คุณผู้ฟังเห็นไอ้มะเขือเทศตัวนี้ไหมครับ Pomodoro เทคนิคครับคือหนึ่งในกลยุทธ์การทำงานที่สำคัญโดยการใช้เวลา25 นาทีเสร็จแล้วพัก5 นาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่25 นาทีแล้วก็พัก5 นาทีขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจที่จะทำกี่ Pomodoro ซึ่งวิธีนี้ผมมีโอกาสได้เรียนกับคุณโอมชูศิลป์นะครับแล้วมันเป็นวิธีที่ทรงพลังมากซึ่งทุกวันนี้ผมก็ใช้อยู่อย่างในการเขียนหนังสือครับผมจะหมุนเจ้านาฬิกาตัวนี้เลยให้เป็นเลข25และเมื่อมันครบผมก็จะไปพักซึ่งคำว่าพักจริงๆจะไม่ใช่การจับโทรศัพท์หรือถ่ายโซเชียลมีเดียครับและการลงทุนซื้อเจ้ามะเขือเทศตัวนี้ซื้อได้ในอีคอมเมิร์ซครับทาง The Library Learn ไม่มีขายนะครับมันเวิร์กสำหรับคุณผู้ฟังแน่ๆครับเพราะได้ยินเสียงนี้ไหมครับเมื่อถึงจุดหนึ่งตอนแรกคุณอาจจะรำคาญเสียงนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเสียงนี้จะทำให้คุณแองเกอร์กับความรู้สึกที่ว่าทุกๆครั้งเมื่อเสียงนี้เกิดขึ้นคุณจะต้อง deep work ลองเอาไปใช้ได้ครับทีนี้วิธีที่5หากคุณเป็นผู้นำองค์กรและคุณเห็นเลยว่าการที่ผู้ร่วมงานของคุณได้ deep work เป็นเรื่องที่สำคัญมากผมจะขอนำรูปแบบขององค์กร The Library Learn มาให้ทุกท่านเข้าใจนะครับองค์กร The Library Learn ครับทุกๆคนจะมีฟิวเจอร์บอร์ดสีแดงตัดนิดหน่อยเพื่อที่จะสามารถเสียบไว้ตรงคอมเพราะผู้ร่วมงานพวกเราทุกคนต้องใช้คอมในการทำงานทุกๆครั้งเวลาที่เขาต้อง deep work ครับเขาจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดสีแดงไปเสียบไว้ตรงคอมเพื่อเป็นสัญญาณว่าห้ามกวนห้ามทักห้ามคุยจะ deep work ซึ่งทุกท่านเชื่อไหมครับทุกวันนี้มันแทบจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ขาดไม่ได้แล้วแม้แต่ตัวผมเองก็ขาดไม่ได้ครับวันไหนที่ผมจะ deep work แล้วลืมปักป้ายแดงห้องทำงานผมแทบไม่ว่างเลยป้ายแดงสำคัญมากครับถ้าคุณเป็นผู้บริหารหรือถ้าคุณเป็นผู้ร่วมงานที่สามารถทำให้ทุกคนเห็นดีเห็นชอบกับเรื่องนี้ได้
มันคืออีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ดีครับที่ทุกคนจะได้ deep work อย่างมีประสิทธิภาพวิธีต่อไปครับสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับตัวคุณเองพูดง่ายๆครับถ้าคุณอยากจะทำงาน deep work ให้ดีโต๊ะทำงานควรสะอาดห้องทำงานควรสะอาดเพราะสภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อการกระทำของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Time Wise นะครับอย่างที่บอกครับทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์เราไม่ได้พูดในเชิงปรัชญาว่าการบริหารเวลาสำคัญอย่างไรแต่ผมเอา how to มาให้คุณผู้ฟังเลยลองเอาวิธีไปใช้ครับแม้แต่วิธีใดวิธีหนึ่งก็จะมีผลอย่างยิ่งในการใช้เวลาของทุกท่านและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn ให้ deep ลึกซึ้งเป็นเนื้อหาที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้นกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ใน Premium Content ครับข่าวดีคือทุกท่านสามารถดูได้ผ่าน YouTube แหละครับกดปุ่มจอยแล้วก็เลือก Premium Content ได้เลยเรามีทั้งตำราความสำเร็จการบริหารคนการบริหารจิตวิทยามนุษย์และบางศาสตร์ที่มันจะมีความดาร์กอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าผมอาจจะไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อสาธารณะได้สำหรับบางสื่อนะครับผมเลยอยากจะทำไว้ใน Premium Content แต่ทั้งหมดเกี่ยวโยงกับการพัฒนาตัวเองแทบทั้งสิ้นทุกท่านสามารถดูได้ตั้งแต่วันนี้ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ